พี่บอมชีวิตเป็นไงมาไงเดี๋ยวอันนี้คนดูมันจำกูได้ใช่ไหมตอนนี้เขาจำกูได้ใช่ไหมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel เบฮันแฮ วันนี้มีเปิดสาขาแบร์เฮาส์ทาวน์อินทาวน์นะครับสาขาที่ 22 เย่แบบยูทูบเบอร์ คือมันจะมีคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปเกาหลีที่เราชวนพี่คิมมาออกแล้วคนดูชอบเรียกร้องมาว่าขอพี่บอมมาออกคลิปบ้างคือหลายคนอาจจะจำมึงไม่ได้แล้วคนดูหน้าใหม่ๆเขาอาจจำไม่ได้หรอกเล่นติ๊กต็อกปะเล่นเหมือนเป็นยูเซอร์มากกว่าเป็นพวกส่องชอบส่องสาวเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ายเดียวกับพี่คิมประมาณนั้นโอเค It's okay มาเสียงที่คุ้นเคยเฮ้ยคนอะไรขาวตั้งแต่กระเดือกสรุปเรารู้ยังมันคืออะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้นี่คืออะไรอ่ะผมไม่รู้ดีเฮ้ยลืมพูดถึงเรื่องพี่บอมเลยพี่บอมชีวิตเป็นไงมาไงเดี๋ยวอันนี้คนดูมันจำกูได้ใช่ไหมตอนนี้เขาจำกูได้ใช่ไหมช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงแบบต้องบอกว่าเป็นยุคทองของแบรนด์ครับหนึ่งในนั้นคือมีพี่บอมเป็นทีมงานที่ดีมากเป็นครีเอทีฟยุคนั้นจะมีบอมลีกไอแว่นแล้วก็จะมีพี่คิมบ้างเป็นบางครั้งจะมีไอหนึ่งไอหนมมาเดี๋ยวจะทยอยชวนมาแล้วกันใครแบบว่างเราก็จะพยายามชวนมาทำไมถึงเลือกพี่บอมก่อนมันมาคอมเมนต์ในคลิปพี่คิมบอกว่าชวนได้ไอคลิปที่พี่คิมปล่อยไปอ่ะมันมีคนคอมเมนต์เยอะเรียกร้องก็เลยไปคอมเมนต์ก็เลยชวนมานี่แหละแต่ล่าสุดก่อนหน้านี้เว้ยเราโทรไปผิดเล่าดิเราโทรหาคนชื่อบอมจัดซื้อเราเพิ่งเข้ามาใหม่อะแล้วในมือถือเราก็ชื่อว่าบอมฮัลโหลบอมกูจำได้ตอนนั้นกูนั่งทำงานอยู่เปิดมาฮัลโหลบอมเนี่ยเดี๋ยวเปิดสปีกเกอร์โฟนนะเดี๋ยวคุยงานกันเอายังเริ่มยังพร้อมยังพร้อมอะไรของมึงโทรผิดปะเนี่ยมึงโทรผิดแล้วก็ช็อกว่ามึงเข้ามามึงกล้าเรียกกูว่ามึงทำไมมึงกล้าไอ้บอมแบบเมมชื่อผิดกันอะไรอย่างเงี้ยข้างร้านเราอะตั้งแต่เรามาสำรวจพื้นที่เลยนะมันจะมีร้านทุเรียนร้านหนึ่งดูไม่มีคนเลยแต่ยอดขายโคตรปังมากชื่อว่าร้านทุเรียนนายอ้วนนะครับป้ายจะแดงๆอย่างนี้ป้ายเขาเนี่ยเขียนว่าปิด4 ทุ่มแต่หลังๆเขาเปิดถึงเที่ยงคืนแล้วเขาบอกว่าคนย่านทาวน์อินทาวน์เนี่ยเป็นคนกินดึกเพราะว่ามันเป็นย่านที่โปรดักชั่นอยู่เยอะแกแล้วทั้งหมดที่อยู่บนโต๊ะอ่ะคือร้านที่ใกล้ๆแบร์เฮาส์หมดเลยใช่ไหมร้านนี้ร้านอะไรร้านแรกร้านนี้ชื่อว่าช้อนหมูกรอบชาชูร้านนี้ดังคือตอนเที่ยงอ่ะกลิ่นหอมมากและที่สำคัญใกล้ๆเรามีทรงเป็ดพะโล้อีกร้านนี้ตำนานเลยตำนานของคนกรุงเทพซึ่งผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันก็เคยเหมือนนี่มาลูกจิ้มอุ้ยเรื่องก่อนเปิดคลิปคุยกันเป็นชั่วโมงเลยโหอากาศแจ่มใสมากพอเปิดคลิปเริ่มถ่ายปุ๊บแม่งฝนจะตกทานมาปุ๊บมาแล้วฝนตกแล้วไม่เกี่ยวที่ไหนมันมีร้านอร่อยเราก็จะไปเป็นคาทีเรียในการเปิดร้านใช่เพราะแบร์เขาเราเกิดมาเพื่อแบบปิดมื้ออาหารเหมือนคนกินของคาวเสร็จก็มาตบด้วยหวานต่อถูกต้องหมูชาชูร้านช้อนก่อนเฮ้ยพวกมึงกินไม่รอจังหวะเลยหิวอ่ะแล้วคนตัดเขาจะขยี้ความอร่อยยังไงไม่ไงเดี๋ยวตากล้องเขาไปรีเวิร์สกลับไงให้หมูมันกลับเข้าไปอีกทีนึงรสชาติเป็นไงไม่อร่อยอันนี้เลยได้ไหมอันนี้นะนี่เป็นอะไรอุ้ยเดี๋ยวนี้คนเขานิยมกินกันนะพริกเกลือเป็นหมูชาชูที่เอามาทำเป็นหมูกรอบพริกเกลืออันนี้เดี๋ยวพอกินเสร็จปุ๊บจังหวะอ้ำปุ๊บแบบเอฟเฟกต์มาเลยเนาะดีว่ะแค่1 2กรอบอ่ะจัดจ้านเฮ้ยอันนี้อร่อยข้นมากหนังมันหอมมากอร่อยเลยเดี๋ยวน้องก็จะขยี้เอฟเฟกต์มันต้องโยกหัวให้น้องมันแบบทำให้พี่ซานเตะที่ก็เครียดแล้วแม่ขยี้เอฟเฟกต์บนเสื้อซานแทนสบายใจแล้วเปลี่ยนสีเสื้อซานปิ้งเปลี่ยนสีเสื้อซานปิ้งอีกรอบนึงปิ้งขาดน้องว่ะมันตัดออกช่วยตัดออกนะมีรักเลยนะเห็นภาพมั้ยขอกินอีกคำหนึ่งก่อนเห็นภาพเอาแล้วตั้งแต่ต้นคลิปเลยเฮ้ยแกฝนตกเห็นภาพฝนตกแล้วเนี่ยอะไรวะยังไม่ทันอะไรเลยฝนตกแล้วซานเราว่าวันหลังแกไม่ต้องมาเลยแกอยู่บ้านไปทำไมอยู่กับเราเหรอแกไปที่ไหนว่างหลังตกเหรอตก
ตกตอนเช้า สมัยก่อนก็เป็นอย่างนี้ ใช่ซีเรียสเบคอนก็เคยมาแล้ว โอ้โหวันนั้นหนักมาก อย่าพูด ซีเรียสเบคอนนะคะมาร้องเพลงให้กับแบร์เฮาส์ด้วยค่ะทนไม่ได้แน่เลยนะคะ หลบฝนกันอีก ฝนตกลงมานะคะ ขอพักสักครู่หนึ่งนะคะ ตู้มแล้วแบบยกเก็บกันแบบโคตรฮาเลย เปิดสาขาเราก็เจอเรื่องไม่คาดคิดอย่างเงี้ยแหละครับเราเปิดตามเลิกเราไม่ได้ดูตามพยากรณ์ เป็นภาพ เดี๋ยวรีแอคต่อ ใช่เดี๋ยวก่อน เฮ้ยคนตัดต่อแม่ง แล้วเนี่ย เกาหัวแล้วมึงไม่เปลี่ยนชามสักทีวะ ลูกหมู4 ตัวกำลังวิ่งเล่นกัน แม่งต้องไปแม่งต้องไป จากสวนทุเรียน มันต้องไปหาหมูมาใส่อีก เอาเถอะมึงอยากทำอะไรก็ทำเถอะ นี่เฮ้ยไอ้นี่คือร้านที่ติดแบร์เฮาส์เลยไอ้นี่ชื่อร้านว่าวิลลี่แหนมเนื้อ รอบร้านเราเป็นคนฝรั่งคุณชอนกับคุ ก ณ รอบ วิล กรอบ ลี่ กรอบ โอ้กรอบมาก ไม่มีใครสนใจมุกกูเลย โอเคอะไรนะวิลลี่แหนมเนื้อ รอบร้านเราเป็นคนฝรั่งคุณชอนกับคุณวิลลี่คุณชอนกับคุณวิลลี่ แอคชั่น คุณชอนกับคุณวิลลี่แล้วมีคุณจงเป็นคนจีนนั่นมันผม อ๋อช้อน นี่เป็นไงล่ะเฮ้ยเล่นมุกไม่ผ่านนะฟ้าผ่าเลย ว้าวน่ากินมากเหมือนหอยทอดเลยอ่ะ เอาพร้อมกันอีกรอบป่ะพร้อมกันอีกรอบป่ะ พร้อมกันหนึ่งค่ะมันต้องถูกต้องเลย กรอบกรอบจัด มีรสชาติด้วยนะ อุ๊ยอะไรกระเด็นออกมาวะ สาร กระเด็นใส่ซุปเลยนะ ดีเพย์ หมดมากเลยร้านอันนี้เรียกว่าอะไรพี่ผล เมนูที่พี่การสั่งอะค่ะพี่การบอกว่าอยากกินเมนูอะไรนะหนูจำไม่ได้ แล้วหนูสั่งอะไรมา หนูก็ชี้อ่ะ หนูก็ชี้ ปอเปี๊ยะสดปอเปี๊ยะสดเออ เอาตรงๆวันเนี้ยตั้งใจมาเพื่อกินทุเรียน ทุกคนจะเห็นว่าชื่อคลิปบอกผมตั้งมันชื่อทุเรียน แล้วก็ปกมันทุเรียนยังไงลุง ไอ้เหี้ย มานั่งกินนะ เปิดมาแม่งของคาวล้วน แกร้านทุเรียนร้านเนี้ยมีเด็ดที่ลูกเจ้าของเลย ยังไง ยังไง น่ารักที่หาย แอบรู้ ไม่ใช่คนนี้ อันนี้เจ้าของก็ นี่ น่า คุ รั ณ ก แม่นี่คุณแม่น่ารักมาก นั่นเจ้าข โอ้ อง โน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  นี่เจ้าของร้านคนนั้นนะครับ มาแล้ว ชื่ออะไรครับจันเจ้ากินชานมพี่ไหมยังอร่อยไหมอร่อยแค่ไหน ไอ้ยัง ชานมกับทุเรียนอะไรอร่อยกว่า เฮ้ยโอ้โห น้องไม่ขายของให้ร้าน เจ้าของทุเรียนที่ร้านเป็นพันธุ์มาจากไหนถาม ถาม พ่ พ่ อ ออุ้ยด้วยถามพ่อด้วย เดี๋ยวให้น้องมาเสิร์ฟเลย เดี๋ยววันนี้จบท้ายต้องตบด้วยทุเรียนแน่นอน อ่า คือถ้าพวกคุณไม่ให้ผมกินทุเรียนเนี่ยผมโกรธมาก ปีนี้ผมยังไม่ได้กินทุเรียนเลย ผมรู้สึกว่า คุณโกหกคุณกินไปแล้วแต่วันที่แกเลยไปกินทุเรียน อ้าว มันเหม็นมาก มันอาจจะมีข้อผิดพลาดหรืออะไรไงก็แล้วแต่ ชีวิตพี่บอมรวยยังไม่รู้เลย ไปเกี่ยวข้องอะไรกับจุ๊มเหม่งก่อน ไม่ตอนนั้นมันเป็นช่วงที่แบบหางาน ตอนแรกอะตั้งแต่ออกมาจากแบร์ฮักอะก็คือเป็นฟรีแลนซ์ยาวมาตลอดเลย ก็ทำช่อง แต่คือคนเข้าใจว่าทำช่องเป็นอาชีพ ไม่ใช่ทำช่องเป็นงานอดิเรกฟรีแลนซ์ก็คือเป็นเบสเลย รับไปเรื่อยเลยอะมีแบบช่อง YouTube บ้าง แบบว่าพวกงานจริงจังทางการก็มีอะไรเงี้ย จนมาสุดท้ายคือแบบเราอยากได้ฟรีแลนซ์ประจำทีนี้เราไปเห็นโพสต์ของน้องจุ๊บเมง ก็เลยไปสมัครเป็นผู้ช่วยจุ๊บเมง คือไปช่วยเลี้ยงหมา เหมือนเป็นผู้ช่วยเลี้ยงหมาเลย เหมือนต้องประกบกับหมาเลยอะแต่เราไม่ได้มีพอร์ตตรงนั้นไง เออ เหมือนตอนมาสมัยสมัครแบร์ฮักก็ไม่ได้มีพอร์ตด้านตัดต่อแม่งโคตรตลก เรียนบัญชีมา ไม่แต่ที่บ้านเราเลี้ยงหมาถูกไหม ก็เลี้ยง ตายยัง ยังไม่ตาย อ๋อ จุ๊บเหม่งมาเลือกปะ จุ๊บเหม่งไม่ได้มาเลือกเพราะว่าตอนนั้นตอนไปสัมภาษณ์คือจุ๊บเหม่งไปว่ายน้ำอยู่ ก็ส่งไปสมัครไปแต่ว่าส่งพอร์ตไปส่งแต่พอร์ตตัดต่อไป คือพอร์ตที่ส่งไปอะแม่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานใช่ และประเอิญคือเขาก็ต้องการพอดีแต่เขาแค่ยังไม่ได้เปิดรับสมัครไง อ๋อ แล้วเราก็เข้าไปใช่แล้วก็เหมือนไปทดลองงานถ้าเข้าขากันอะไรเงี้ยก็เลยแบบได้ไปทำ ทำไมแกไม่สมว่าแกแบบเป็นคนรักหมามากแบบ บอกก็ตอนเขียนเรซูเม่ไปปกติเวลาส่งเรซูเม่กันต้องแบบเรียนทีมงานเรียนเจ้าของช่องนู่นนี่นะมะกูแบบเรียนจุ๊บเหม่ง เรียนจุ๊บเหม่ง เออเรียนจุ๊บเหม่งเขียนไปเลยเรียนจุ๊บเหม่งผมนู่นนี่นั่นอะไรไปใช่ป่ะอะไรเงี้ยขำ เอาจริงเดี๋ยวนี้สมัครงานอะมันไม่ใช่ส่งเรซูเม่แบบทางการมาแล้วคนจะสนใจนะเว้ย มันต้องแบบอย่างเงี้ยเรียนจุ๊มเหม่งอันนี้คือฉลาดมาก ตลาด คือเราคิดว่าเขาอ่ะเป็นคนรักหมา เออ เวลาเราพูดอะไรที่เกี่ยวกับหมามันน่าจะดี ตอนแรกเขาไม่รู้เลยว่าเราอ่ะเป็นใครมาจากไหน แล้วพอตอนเราบอกไปว่าเนี่ยเราก็แบบเหมือนทำ YouTube มามีคนตาม200,000แล้วเขาบอกฮะตาม 200,000แล้วมาสมัครทำไม เราก็บอกว่าไอ้ที่คนตามมาเยอะผมก็งงเหมือนกันทำไมเขาตามเยอะผมทำเป็นแค่แบบฮ็อบบี้แต่อยากมาทำแบบประจำให้มันแบบรายได้มันคงที่บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีมันเป็นมิติใหม่คือถ่ายคนอ่ะมันไม่ยาก เพราะว่าคนมันพูดรู้เรื่อง แล้วระดับสายตาคนมันอย่างเงี้ยดูปะ
แต่เวลาเราถ่ายหมามันอยู่ตรงหัวเข่าเรา เราก็ต้องย่อลงไป แล้วมันต้องย่อ เราแกก็ต้องคานทุกคลิปเลย ไม่ใช่คือปกติกล้องมันจะต้องมีไอ้ที่จับอย่างเงี้ยมันต้องใช้อย่างเงี้ยถ่ายถึงจะแบบถึงจะง่ายกว่ามันก็เป็นมิติใหม่เหมือนกัน แล้ว บ้าน น้องจุ๊ เก่า บเหม่ เนี่ยงเขาให้ความร่วมมือปะเขาเชื่องไหม เชื่อง เขายอมรับในตัวแกไหม เขายอมรับไหม ไม่มันคือต้องบอกก่อนว่าตอนที่ไปอยู่กับเขาอะหมาเขาเป็นแบบไม่เห่าไม่กัดหรืออะไรเงี้ยเลยอะ น้องน่ารักอยู่ เลี้ยงง่ายมันมีสิ่งหนึ่งที่แบบว่าเจ้าของช่องเขาก็แบบสงสัยไปว่าแบบไอ้นี่มันดังขนาดนั้นเหรอทำไมคนมันจำเสียงได้แฟนคลับแบร์ฮักแม่งแบบเป็นแบบพวกนักสืบอะ พี่บอมใช่ไหม เออ ดูหมาแต่ละตัวดิโอ้โหดู ไปเล่นชักนึง เอาละจุ๊บเหม่งไม่พูดถึงแล้วพูดถึงแต่ไอ้ตากล้องมันคือใครมาจากไหนอะเขาสงสัยมากเลยว่าตากล้องอะมันไม่มีใครพูดนะเว้ยมันน้อยมากที่จะพูดมันต้องโฟกัสทีละจุดใช่ป่ะแต่เรามันเป็นตากล้องที่คือแม่งไปได้หมดอะนึกออกปะ เราพูดเยอะ พอพูดเยอะปุ๊บเหมือนแฟนเพจเขางง แต่จุ๊บเหม่งคือไม่พูดสักคำเลย จุ๊บเหม่งก็พูดเหมือนกันตอนนี้จุ๊บเหม่งมีอะไร จงแล้วมึงเชื่อไหมเหมือน ไอ้ มึงเล่าก่อนอย่าเพิ่งข แม่งเป็นเหมือนอุปทานหมู่อะใครเป็นบ้างเวลาเจอหมาน่ารักเสียงสั่น ทุกคนเลยไม่รู้เป็นอะไรมันเหมือนห้ามไม่ได้เหมือนจิต เจอเด็กอ่ะ จิตใต้สำนึกแม่งไปแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนเรียนแบบเสียงเข้าไปอะไรเงี้ยก็แม่งสนุกดีทั้ง ำ พูดเยอะ ไม่รู้ว่ามึงเลี้ยงหมาตายไป 3-4 ตัวที่บ้านนะ ไม่ใช่ ไม่ได้บอกเขานะ ไม่มี อย่าไปบอกเขานะอย่าไปบอกเขา นี่พูดไปเล่นนะเว้ยการกับซานเวลามันพูดอะไรอะคนแม่งเชื่อจริงๆนะเว้ยสมัยก่อนอะจำได้เลย จะมีสปอนเซอร์ตัวหนึ่งแบรนด์แดงๆ ขึ้นต้นด้วยตัวยูลงท้ายด้วยโคอ่ะ ยูนิโค ไอคลิปนั้นอ่ะที่แบบมึงแกล้งทีมงานอ่ะเขียนสคริปต์มึงส่งไปยังไงวะว่าแบบคือคนญี่ปุ่นเขาเนียบมากนะสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเขียนสคริปต์ส่งไปผ่านได้ไงในเมื่อมันไม่สามารถระบุได้ว่าเหตุการณ์จริงๆมันจะเป็นแบบนี้เป๊ะๆอ่ะตอนนั้นทำไงวะ นี่แหละความลับผมเลย กูเขียนภาษาญี่ปุ่นไป ใช่เหรอเขียนว่าอะไรยกตัวอย่าง อันยองเซโย โอ้โหเกาหลี เอาเหรอ แล้วแบบหลังจากคลิปนั้นตั้งแต่แบบบอกไปว่าเราชอบยูนิโคมากอะทุกวันนั้นมันถูกฝังอยู่ในซีรีบัมของคนดูอะ กลายเป็นคาแรคเตอร์พี่บอม กลายเป็นว่าเราเป็น Uniqlo Man ยูนิโค ใช่ ผู้ใส่อะไรมา ใส่ยูนิโคแม่งพลังอินฟูของจริงอะแต่ก่อนนะโคตรเหลือเชื่อ งั้นผมอยากรู้ว่าตอนเนี้ยถ้าเรียกอาชีพของพี่บอมแล้วกัน นี่อยาก จริงว่าเป็นฟรีแลนซ์ส่วนมากก็จะเป็นตัดต่อกับถ่ายคลิป บางช่องก็จะจ้างเราแบบตัดต่ออะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแบบงานแบบเรียกไปถ่ายงานที่มันแบบงานราชการ เขามาหาแกได้ไงอ่ะ มันก็เป็นคอนเนคชันที่แบบพอทำงานด้านโปรดักชันมันก็จะรู้จักกับคนที่ทำงานโปรดักชันเหมือนกันไงมันก็รู้จักก็เป็นเครือข่ายเฮ้ยถ่ายคลิปได้นี่ว่าอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็คือเป็นฟรีแลนซ์ไม่อยากเข้างานประจำเราขี้เกียจไปวนลูปงานประจำไงก็เลยแบบชอบแบบงานสนุกแบบออกไปนู่นไปนี่มันเหมือนเติมไฟให้ตัวเองอ่ะมันจะมีสักกี่อาชีพที่แบบว่าแม่งได้ก็เลยว่าได้เที่ยวกับทำงานพร้อมกันอ่ะคนเราอาจจะแบบว่าช่วงนี้มันต้องแบบทำงานเก็บเงินแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวตอนแก่แต่ตอนแก่มันไม่มีแรงเที่ยวแล้วไง สิ่งหนึ่งที่บอมยังคงเหมือนเดิม คือวันนี้มึงมีแฟนยัง ว่ะ ไม่มี พี่บอมถามตรง มึงเลือกเยอะขนาดนั้น ไม่ใช่เลือกเยอะ ผู้หญิงจริงเปล่าวะ จริงเอ้ยอันนี้ ไม่มีหน้าตาแกก็ดี อันนี้เล่าได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้เหรอ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยว ตัว คือระหว่างที่อยู่ด้วยกันหรือทำคลิปแบกมาด้วยกันใช่ไหมบอมถือว่าเป็นทีมงานที่หน้าตาดี หน้าตาดีก็ ห พู น้า ด ตามัน ตรง ดีคารมมันก็ดี คุยก็เก่ง มุกมึกคือไม่เลียราด ใช่ คือมันมาเป็นจังหวะ ใช่ แต่มันไม่มีแฟนเป็นตัวสักที ในขณะที่พี่คิมเนี่ยเปลี่ยนมา 20 กว่าคนแล้ว มันเปลี่ยนเป็นหลัก2 หน่วยแล้วว่า จริงเหรอ นับได้ปะ เกิน2 หลัก น่าจะเกินหลัก 10 โอ้โหเยอะนะ มันเคยมีช่วงหนึ่งคุยแล้วก็แบบเหมือนเราเจอประสบการณ์ไม่ค่อยดีอ่ะมันคือความรักมันไม่ใช่แค่แบบว่าพอรักกันแล้วมันจบมันจะมีปัจจัยภายนอกอ่ะคือพอโตขึ้นนึกออกปะถ้าเพื่อนของเพื่อนเขาไม่ชอบ หรือพ่อแม่เขาไม่ชอบหรือญาติเขาไม่ชอบมันความรักมันไปต่อยากอ่ะ ไม่ได้ดูแค่คน2 คน ใช่คือเรายังแฮปปี้กับการเป็นโสดอยู่มั้ง หมายถึงว่าคือความอิสระของมันอ่ะคือเรายังเห็นข้อดีมาตรงนั้นไงคนล่าสุดเหมือนเขาถามเรามั้งว่าแบบถ้าเป็นแฟนกันแล้วไงต่อเคยเจอคำถามนี้ปะมันเป็นคำถามที่แม่งโคตรเบสิกแต่กูตอบไม่ได้อ่ะ แล้วไงต่อแล้วต้องตอบ เข้าใจไหมถ้าเราถามอย่างนี้เราคาดหวัง สมมติว่าคนเรามันคือสมมติรู้จักกันเป็นเพื่อนเป็นแฟนแต่งงานใช่ไหมแสดงว่าเวลาเขาถามว่าเป็นแฟนกันแล้วไงต่อมันต้องคิดถึงสเต็ปแต่งงาน แต่บางครั้งเราไม่สามารถล่วงรู้อนาคตได้คือเราไม่สามารถตอบได้อาจจะเป็นเรื่องของความไม่มั่นคงหรือเปล่าหรือเรื่องการเงินหรือสถานะที่บ้านความพร้อมอะไรเงี้ยพอเราตอบไม่ได้ปุ๊บ
มันเลยกระอักกระอ่วนไงเราก็คิดในใจแล้วไอ้ห่าถ้าเกิดกูไปเจอผู้หญิงคนต่อไปแล้วเขาถามแบบนี้มากูก็ตอบไม่ได้อยู่ดี คุณยังคงหาคำตอบกับ เอ เขา อ เป็นแฟนกันแล้วไงต่อ ไม่ได้ใช่ ถ้าไม่บอกไม่คิดจะแต่งงานหรือว่าบอมยังไม่เจอคนที่ใช่หรือเปล่า อาจจะเพราะแบบไม่ได้คิดเรื่องแต่งงานด้วย เพราะว่า อ๋อแกไม่เคยคิดเลยว่า ใช่ ชาติ ใช่ นี้ ใช่ แกจะแต่งงาน สมัยเด็กๆเคยคิดสมัยเด็กๆเคยคิด แต่ว่าพอโตมาเหมือนเราเห็นโลกเยอะทุกวันเนี้ยทุกคนดูที่ดูอยู่หรือเนี่ยพวกเราเนี่ยเวลาเราดูข่าวอะดาราคบมา4 ปีเลิก10 ปีเลิกบางคนแม่งแบบไปสัมภาษณ์รายการคู่รักกันโอ้โหแบบตอนเจอกันแม่งรักมากแล้วมากเลิกฟ้าผ่าอ้าวเพราะมันเป็นสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้ แกกลัวถึงจุดนั้น เรากลัวการเลิกลา ก็ไปนไม่ได้คือมันพอเลิกลาปุ๊บแล้วมันความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมไงเหมือนแบบเราไม่ได้ออกแบบชีวิตมาให้เป็นชีวิตคู่เอางี้ดีกว่า บอมทั้งชีวิตมีแฟนทั้งหมดกี่คน คนเดียว 1 คนท้วน 1 คนทั่วแล้วก็มีแต่คนคุยทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย คนคุยทั้งหมดกี่คน 3-4 คนมั้งในชีวิตนะ ในเวลาเดียวกัน ไม่มันก็แยกช่วงกันดิคือผู้ชายเขาจะมีความคาดหวังว่าผู้ชายต้องเป็นหลักปักฐานมีความมั่นคงผู้หญิงอยู่แล้วปลอดภัยอย่างเงี้ยแต่เราแม่งใช้ชีวิตแบบต่อไหม อิสระ แต่แบบว่าไปไหนมาไหนอยู่คนเดียวคือใช้ชีวิตคนเดียวแล้วมันก็แฮปปี้ดีอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น ถ้ามีคนมาจีบ มันก็ต้องดูเป็นเคส by เคสไปด้วยอายุเราอ่ะผู้หญิงที่เข้ามามันต้องคิดถึงเรื่องแต่งงานอยู่แล้วไงแต่ถ้าพอเราตอบคำถามนี้ไม่ได้ปุ๊บอ่ะมันก็เหมือนปิดทางที่เขาจะเข้ามาระดับหนึ่งแต่ว่าคือเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นไง งั้นแกต้องคบเด็กๆเว้ยเด็กๆยังไม่คิด แบบ แต่ต้อง 14 15 ใช่ ไม่ แล้ว กว่าเขา พวกเขาก็ไม่อยากแต่งงานด้วย เอาไม่ได้เหรอ เราลงทุนวันนี้ใช่ป่ะเป็นค่าเทอมเขาวันหนึ่งเขามาช่วยเราทำงานอีก ทำไมคุณรู้อ่ะ ไม่ผมเคยศึกษามา ร้านทุเรียนร้านเนี้ยจริงๆดูไม่มีคนนะ แต่ว่าเขาบอกว่าขายทุเรียนได้ 5-6 ตันต่อเดือน โหดมาก โลละ 690 บาท คูณ 6,000 กิโลกรัมเท่ากับ 3,7.2 กิโลกรัม เฮ้ยบอกใช่เหรอ มั่วเดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ต ไหน ไอ้นี่ จริง มั่ ปะ ว เนี่ย คิดเลขเร็วไง แต่ถูกไม่ถูกอีกเรื่องหนึ่งแต่คิดเลขเร็ว เร็วไว้ก่อน เขาบอกว่าคนที่มาซื้อเป็นลูกค้าประจำทั้งนั้นเลย นั่นแปลว่าร้านที่มีลูกค้าประจำแปลว่าเขาอะทำ after service ดี ร้านนี้เขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าอะไหล่ทุเรียน แล้วก็มีการประกันทุเรียน อะไรคืออะไร สมมติเขาผ่ามาใช่ป่ะ แล้วภูที่เราสั่งไปอะเรากัดแล้วเราไม่ชอบ เปลี่ยนได้ เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วอ่ะนะได้เหรอวะ คิดดูร้านทุเรียนนายอ้วนจริงๆ เมื่อก่อนอ่ะเป็นรถกระบะทั่วไปขายข้างทางเอง จริงๆ นายอ้วนอ่ะไม่ใช่ชื่อเขานะ ลูกค้าตั้งให้ ทุกคนบอกว่าเอากรอบนอกนุ่มในแม่ค้าถามว่าเอากรอบมากกว่าหรือนุ่มมากกว่า ขอกรอบมากกว่า กรอบกี่เปอร์เซ็นต์ ทำไมสั่งทุเรียนมันต้องเครียดขนาดนี้ ต้องถามแบบนี้เพราะว่าแต่ละคนเขาทานไม่เหมือนกัน คนนี้ชอบนุ่ม คนนี้ชอบกรอบอะไรประมาณนี้ คนนี้เอากรอบ65คนนี้เอากรอบ63หนูเอากรอบ49ค่ะ โอ้ย อ้าวไปเช็คเลยว่ะไปเช็คเลย ที่เป็นถุงนิ้ว เอามึงดิ ยิ้มเอาเลย จิ้มยังไงล่ะ นี่เลย ค่ะลองว่า เฮ้ย กรอบไปไหมนุ่มไปไหมแจ้งได้ อยากได้กรอบกว่านี้ กรอบกว่านี้ อันนี้กรอบประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ไม่รู้เหมือนกัน ผมอยากได้กรอบกว่านี้ผมจะได้ กรอบกว่านี้ ชอบอันนี้ชอบอันนี้มากกว่า อันนี้เขาเรียกว่าแข็งกว่ากรอบนอกนุ่มในแต่ถ้าตัวนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มในแล้วเมนูเนี้ยเขาจะเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในซุปเสมอ โอ้ เป็นไงความรู้สึกเป็นไง โหมันนิ่ม อันเนี้ยจะเสมอกันทั้งหมด สุกเสมอ ใช่คือคนที่จะชอบหวานๆก็จะต้องเป็นเนื้อนี้ เลือกทุเรียนลูกหนึ่งมันต้องพิถีพิถันขนาดนี้เลยเหรอวะ ใช่ เป็น เอาลูกนี้ครับ ได้ค่ะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรบอกราคาเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ อันนี้คือเป็นน้ำหนักของทุเรียน อันนี้คือราคาต่อกิโล อันนี้คือราคารวมเลย ลูกนี้ 1,884 บาท สร้างกับการใครทุเรียนเลิฟเวอร์มากกว่ากัน ให้ถ่ายเกลล่าจะรู้ ว่าการ ใช่ ผมเนี่ยตอนอยู่หอนะ ผมซื้อทุเรียนมา ยัดใส่ตู้เย็นไม่กินนะ ให้ตู้เย็นเป็นกลิ่นทุเรียน ออกเพื่อจะเปิดมาแล้วดม ใช่ เปิดดมกลิ่นทุเรียนในตู้เย็นโคตรฟิน เรื่องนี้ผมฟังหลายรอบแล้ว แล้วคนอื่นอ่ะ ว่าแบบโรคจิตเลย เฮ้ยแต่ผมไม่เคยกินทุเรียนป่าละอู ร้านเนี้ยเขาขายทุเรียนป่าละอู เอาขายพันเดียวเลยใช่ปะ ใช่ เป็นสายพันธุ์ป่าละอูเลย ใช่ เฮ้ยเรายังรู้สึกคุยกับพี่บอมได้ไม่กินเรื่องเลย ใช่คุยไปเลยเดี๋ยวผมกินทุเรียน เฮ้ยเกฉันเอาชิ้นเล็ก อ้าวซานไม่ใช่ทุเรียนเลิฟเวอร์เลยเหรอ ทุเรียนกรอบเลยเว้ย อ๋อทุเรียนกรอบเลิฟเวอร์ เมื่อก่อนอะซานไม่กินทุเรียนเลยซานบอกว่ามันเหม็น ขอครึ่งหนึ่งแล้วกั จ น นกระทั่งผมอะลองให้มันกินแบบทุเรียนดีๆคำหนึ่งจากนั้นมันกินทุเรียนตลอดไปเลย กรอบ 65% อร่อย ถ้าผมชอบแบบนี้ มันไม่ใช่กรอบนอกนุ่มใน มันกรอบหมดเลย อารมณ์ทุเรียนฟิตได้ อ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ คือมันไม่มีน้ำลาวาข้างในอ่ะอันนี้ผมชอบแบบนี้ อ๋อใช่ แต่ผมคิดว่าพวกคุณน่าจะชอบแบบกรอบนอกลาวาในนะ จริงๆก็ชอบประมาณนี้นะ เพราะว่าถ้ามันไอ้นี่กว่านี้อ่ะมันข้างในมันจะเละไม่ค่อยชอบเละก็ถ้าได้กินต่างจากสมัยก่อนไงไอ้ที่กินของพินิจอ่ะกับอย่างเงี้ย ผมว่าอันเนี้ยรสชาติมันแหลมกว่า ของที่นี่เป็นพันธุ์ระยอง อันนี้เป็นพันธุ์ปลาละอูปลาละอูมันจะอยู่ใกล้ๆกับทะเล มันจะมีกลิ่นเกลือเข้ามาด้วย อันนี้มั่วอ้าวอันนี้มั่ว ช่วงนี้คือหน้าทุเรียนเลยปะ ทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ชอบน้ำช่วงนี้ฝนตกเยอะทุเรียนเป็นหน้าทุเรียนเลย ทุเรียนไม่ได้ออกหน้าร้อนหรอ ไม่แน่ใจ มี4 5 6เป็นจันทบุรี แล้วก็7 8 9เนี่ยลงไปใต้ นี่บ้านเราทำสวนทุเรียนปะเนี่ย ฟังเข้ามาอย่างนี้ เราจะรู้เยอะเลย คือประเทศเราอะส่งออกทุเรียนเยอะ ทุเรียนเกรดดีๆส่งไปจีนไปให้ฝรั่งกินหมดไอ้บ้านเราก็กลายเป็นทุเรียนเกรดไม่ดี ร้านเนี้ยเขาแบบเขาคัดเกรดดีๆมา วันก่อนผมมาเขาบอกของไม่ค่อยมี ของไม่ค่อยเข้า คนจีนเอาไปหมดแล้ว อันเนี้ยเขาไปหามาได้เท่านี้แหละ ก็เหลือเท่านี้จริง อ๋อนี่ครึ่งร้านเกินครึ่งร้านนี่หายไปหมดแล้วนะ ๆ ใช่ ปกตินี่จะนั่งให้เลือกเยอะกว่านี้ นั่งให้ชี้เลือกเลยว่าจะเอาใคร ไม่ใช่ เมื่อกี้เราแอบได้ยินลูกค้าบอกว่าพี่คะเอาแบบคืนวันนั้นที่มาเลือกกัน โอ้โห คือแบบ มันเป็นเซอร์วิสใหม่ที่ดีนะ ถ้าเขาจำได้อะเหมือนพวกลูกค้าสตาร์บัคอะถ้าเป็นลูกค้าประจำเขาจำชื่อกันได้นะเว้ยแบบอ้าววอนมาอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบทำให้กลับมาซื้อซ้ำบ่อย ร้านนี้ตอนผมมาสำรวจนะเจ้าของเขาบอกว่าเขากินทุเรียนตั้งแต่เด็ก อืม คือถ้าทุเรียนในสวนอ่ะมันเปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนนิดเดียวเขาจับได้หมดเลย เพราะว่ารสชาติทุเรียนอ่ะมันแทรกซึมอยู่ในจิตวิญญาณ ๆเย่โด คุยเรื่องพี่บอมเลยแบบอยากรู้ว่าช่วงเนี้ย ดีๆ เอาเรื่องดีๆในชีวิตคุณที่คุณเจอ คือต้องบอกก่อนว่าคนอาจจะมองว่าแบบอย่างผมอะที่พอออกมาจากแบร์ฮังมาใช่ป่ะมาเปิดทำช่องใช่ป่ะคนอาจจะบอกอุ้ยอิจฉาจังแบบมีคนตามตั้งเยอะอะไรเงี้ยทำไมไม่ทำต่ออะไรเงี้ยอาจจะบอกว่านี่คือเรื่องดีแต่สำหรับผมอะมันคือแบบมันคือการที่เราได้ไปอยู่ในสังคมที่มันได้ทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราชอบเหมือนกันอย่างเช่นแบบเป็นคนชอบหมาเป็นคนชอบถ่ายคลิปเป็นคนชอบตัดคลิปแล้วพอเราได้ไปอยู่ในจุดต่อให้เราไม่ได้อยู่แบบในจุดที่มันเป็นสปอตไลท์ที่มันดังๆอะไรเงี้ยแต่แบบเราไปอยู่ในกลุ่มคนที่มันชอบแบบเนี้ยเหมือนกันอะแล้วทำไปด้วยกันอะแค่แค่เนี้ยมันก็แฮปปี้แล้ว ปกติเราเป็นคนใจหมาใช่ป่ะ รักหมาตอนนี้ได้อยู่กับจุ๊มเม่งแล้วมีความสุข ความสุขดีคือต้องบอกว่าจริงๆหมามันก็ไม่ได้แบบเรียบร้อยขนาดเหมือนภาพพับไว้นะมันก็มีความซนมีอะไรแต่แบบเรารู้สึกว่าแบบมันคือหมาแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราก็เอนจอยไปกับมันคือเหมือนแบบคือเราต้องตามมันอะ พี่บอมเนี่ยเขาเป็นค่ายหมา รักหมาใช่ คุณค่ายหมาไอเนี่ยค่ายแมวก็แมว แมวมันไม่ค่อยตามใจไงหมาเวลาแบบสมมุติว่าเราออกไปเซเว่นอะเหมือนแม่งไม่ได้เจอเรามา7 ปีอะแม่งก็แล้วจะบอกว่าที่ผมทำงานกับจุ๊มเม่งอะไอซิกเนเจอร์ที่แบบว่าจุ๊มเม่งมีอะไรเรียบคาบอะคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเว้ยสมมติว่าเข้าไปเจอหน้าปุ๊บเขาจะไปหาอะไรที่ใกล้ตัวที่สุดคาบมาหาเราสมมติเราออกไปเซเว่นเนี่ยกลับเข้ามาอีกคาบอีกทุกครั้งที่เจอใครในแบบเฟิร์สเอพิชั่นแรกอะจะคาบมาอันนี้คือซิกเนเจอร์คือหลายคนไม่รู้คิดว่าแบบเหมือนเราไปบังคับให้มันแบบคาบอะไรอย่างเงี้ยจริงไม่ใช่อันนี้เป็นอย่างนี้จริงแล้วแบบว่ามันเอนดูมันอยู่แล้วมันก็แบบ เหมือนมึงเลยที่มึงชอบฆ่ากางเกงในมัน ไม่ใช่โอ้ยคือเป็นคนที่ตอนสมัยก่อนตอนมาอยู่แบร์ฮักก็จำได้เลย นี่มึงคาบชุดชั้นในอะ ไม่ใช่ก็คือตอนนั้นอ่ะซานจะรู้คือซานก็จบบัญชีอ่ะนี่ก็จบบัญชีแล้วเว้ยตอนมาสมัครก็คือแบบฝีมือแบบกากๆเลยอ่ะแต่แบบจำได้เลยว่า2 คนนี้แม่งไม่ไล่เราออกแม่งให้เราทำต่ออ่ะนึกออกปะก็ฝึกไปเรื่อยๆอ่ะตอนนั้นมันมีอะไรนะ ผมพัฒนาการไวมากนะแล้วเคยคิดในใจว่าคนที่ไหนมีคำถามกับชีวิตเยอะขนาดเนี้ยคือเรื่องทุกเรื่องอ่ะพี่บอมจะถามเยอะอ่ะเป็นคนถามเยอะที่สงสัยแล้วมันก็เรียนรู้เร็วมาก ใช่ เก่งมากไม่มีพื้นฐานแต่แป๊บเดียวคือเท่าคนที่แบบมีประสบการณ์ทำงานมาหลายปีแล้วอะ คุณเป็นคนไม่ลิมิตความสามารถตัวเอง ใช่ แล้วแบบ ก็ตอบ แล้วแบบแม่งกลายเป็นสิ่งที่แม่งทุกคนจำได้คือเอางี้ดีกว่าคือไม่คาดคิดว่าคนแม่งจะจำได้คือวิธีการเล่าเรื่องตัดต่อทุกวันนี้คือคนมันยังแบบแม่งจำได้ เชื่อป่ะผมอะเป็นฟรีแลนซ์ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อโอเค ข้ามไปเลย ให้กูได้เล่าต่อ แม่งเลย ต้องเบรกเดี๋ยวมันโฟล์เกิน ถ้าปล่อยให้บอมโฟล์นะ ยาว คลิปนี้50 นาที ก็จริงเมื่อวานโทรไปคุยพี่บอมครั้งแรก 15 นาที เป็นงานจีบเลยนะท่านจีบปะ ไม่ใช่ ไม่เคยคุยกับพี่บอมมาก่อน แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวติดต่อพี่บอมไปนะว่านัดไปลงเวลาเลย ก็คือ15 นาที คุยรู้จักครั้งแรก15 นาที เล่าทุกเรื่องเลยเล่าทุกเรื่อง จริงคือปกติอะพอโตขึ้นอะจะพยายามทำตัวให้เป็นผู้ฟังมากขึ้นไหมกูรู้สึกว่าไอสกิลการฟังแม่งโคตรยากคือพอมาอยู่ยูทูบกับพวกมันอะเวลาอยู่หน้ากล้องมันต้องพูดนึกออกปะมันอยู่เงียบๆไม่ได้เราไม่ได้ทำคลิปเอสมา ปากมันฟองขึ้นแล้ว ไม่ใช่ ทุเรียน แล้วพอพูดเยอะๆใช่ป่ะพอเราไปเจอคนที่มันพูดเยอะเหมือนกันบางครั้งมันสนทนามันไม่เข้าใจกันไงมันแย่งกันพูดมันต้องเป็นผู้ฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสกิลที่แบบพยายามฝึกอยู่ชอบนั่งฟังเหมือนกัน 15 นาทีคุณพูดหรือคุณฟังพูดค่ะ ใช่พูดนี่ไงพูด ไม่
สรุปเรื่องดีๆคืออะไรนะลืม ไม่เรื่องเลย ได้ทำหลายสกิล ได้เลยคือได้เรียนรู้หลายสกิลจากที่นี่แหละ ครับ เพราะแต่ก่อนไม่เคยรู้อะไรเลยแล้วแบบคืออาจจะเป็นองค์กรที่แบบตอนนั้นอยู่แล้วแบบรู้สึกว่าเขาเปิดอะตอนนั้นเราก็มีหลายอย่างที่ผิดพลาดน้อยเอาจริงตอนนั้นอะแต่แบบแม่งได้เรียนรู้อันนี้คือแม่งเป็นเรื่องที่ดีมาก แล้วแม่งต่อยอดมาถึงทุกวันเนี้ยคือปกติคนเราเวลาเขาทำพอร์ตเรซูเม่กันอะมันจะชอบจัดเป็นหน้าตารางที่มันเป็นแบบเป็นเทมเพลตอะแล้วก็มีสกิลว่าสกิลนี้เลเวลเท่าไหร่ ตัดต่อเลเวลเท่าไหร่ แต่ผมอะแทบจะไม่เคยทำเรซูเม่เลยคือเวลาสมัครอะไรไปอะส่งลิงก์ YouTube ไปเพราะประสบการณ์ของเรามันอยู่ใน YouTube หมดแล้วอะทุกคนสามารถเปิดดูแล้วคือมันเห็นภาพมันเห็นเสียงมันชัดกว่าตัวอักษรนึกออกป่ะ นี่มาก อันนี้คือเรซูเม่ที่แบบน่าจะแข็งมากสำหรับผมนะส่วนตัวในมุม HR เขามองเรซูเม่เป็นแบบไหนนะว่าแบบใครออกแบบได้สวยที่สุดสกิลตรงนั้นเทพสุดผมไม่รู้เขาอาจจะไม่เชื่อ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว hard skill กับ soft skill คือบางครั้งมัน soft skill มันอาจจะแบบจะสำคัญกว่าเพราะว่า hard skill บางทีมันอาจจะเรียนรู้ได้ พูดถึงเรื่อง HR ช่วงนี้ผมมีเรื่องพีคๆเยอะ ยังไง คือมันมีคนมาสมัครงานเยอะ แล้วเราก็สัมภาษณ์เยอะ ปี 2023 เนี่ยเจอเยอะสุดคือคอนเฟิร์มแล้วนะ เริ่มงานนะ ถึงวันเริ่มงานเท ไม่ใช่ว่ามาเริ่มงานแล้วค่อยเทแล้วค่อยแบบเฮ้ยไม่ใช่ ไม่มาเริ่มงานคือไม่มาเจอกันเลยตั้งแต่วันแรก นัดวันนี้เริ่มนะ เสร็จปุ๊บถึงวันเริ่มไม่มา เซ็นสัญญาแล้วปะ ตั้งแต่เราย้ายออฟฟิศยังไม่เซ็นสัญญาเลย หรือว่าเขาแบบ ต่ดิวกันแล้วคอนเฟิร์มแล้วว่าจะมาเริ่มงานวันไหนอ่ะ กรณีเนี้ยอาจจะเป็นเหมือนประมาณว่าแบบสมัครไว้หลายที่อะจังหวะประเอิญแบบอีกที่หนึ่งที่แม่งดีลแม่งดีกว่าแม่งมาเรียกชนกันอะ แกเราโดนแบบนี้ตำแหน่งเดียวกัน4รอบตั้งแต่ย้ายออฟฟิศมาอัตราการแบบไม่มาเริ่มงานเยอะ แต่อัตราเทอร์โนเวอร์ลดลงคือแม่งไม่มาก็คือไม่มาตั้งแต่วันแรกเลย โอเคแต่เทอร์โนเวอร์ลดลงที่ถือว่าดีนะ คนที่อยู่ก็คืออยู่สบายมีความสุข เรื่องดีอันนี้ดี แต่คนที่จะมาใหม่เหมือนใจฝ่ออะจะเริ่มปุ๊บฝ่อนะ มันจะชอบมีคำพูดของผู้ใหญ่ว่าเด็กสมัยนี้แม่งไม่เห็นอดทนเลยอะไรเงี้ยจริงแม่งแบบมันเคยมีคำพูดหนึ่งเลยฟังมาเขาบอกว่าคนเราเวลาจะเริ่มงานใหม่ใช่ป่ะอย่าเพิ่งไปสนว่าแบบจะต้องเรียกเงินเดือนเยอะๆหรือต้องแบบขุดพอร์ตตัวเองมาเยอะสุดพยายามหาหัวหน้าที่เก่งเรียนรู้จากเขาอะถ้ามีหัวหน้าที่ดีอะนึกออกป่ะคุณอย่าเพิ่งไปหวังเงินเยอะเว้ยเอาแบบสกิลให้แม่งเยอะพอสกิลเยอะนะไปที่ไหนนะถ่ายคลิปเป็นเปล่าเป็นครีเอทีฟเป็นเปล่าเป็นหน้ากล้องเป็นเปล่าเป็นบินโดรนเป็นเปล่าเป็นเนี่ย แฟนมีไหมแฟนมีไหม ไม่มีอ่ะ ไม่มีภาระด้วยไงชอบรายการชอบ ชอบ ชอบ เนี่ยผมกำลังชงมาดีๆที่จ้องมันขัดกันตรงนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ดีแบบสกิลเรียนรู้ไว้คือแบบว่าอย่าเพิ่งไปแบบไปจำกัดลิมิตตัวเองว่าทำไม่ได้คือแบบอันนี้ก็สำคัญนะเว้ยไม่รู้ว่ามันเป็นจิตวิทยาหรือเปล่าแบบสมมติว่าเราเป็นตากล้องมาเป็นปีเลยวันหนึ่งนายบอกว่าเดี๋ยวมาช่วยเป็นครีเอทีฟหน่อยสิคำแรกอย่าเพิ่งแบบเฮ้ยผมทำไม่ได้หรอกคือต้องแบบผมทำได้แต่ผมขอเวลาไปหาข้อมูลก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือแม่งให้มันสุด เป็นคนแบบนี้ตั้งแต่ตอนอยู่แบฮัก ไอ้แบบสะกดจิตตัวเองก่อนว่าแบบคือแม่งทำได้คืออย่าเพิ่งมองว่าเป็นไลฟ์โค้ชจ๋านะแม่งจริงนะเว้ยแม่งจริงมากคือแล้วแบบผมแม่งเป็นคนไม่รู้มีข้อดีข้อเสียอย่างที่ทีมงานบอกเป็นคนคุยเก่งสมมุติว่าเรารู้จักกันแค่วันแรกใช่ป่ะจะเหมือนรู้จักเป็น10 ปีอ่ะอันนี้ขอเล่าเป็นเรื่องตลกอย่างหนึ่ง ไม่ได้ โอ้ยให้เพื่อนเล่าหน่อย จำได้ว่าตอนที่ไปทำงานกับจุ๊บเหม่งก็คือเจ้าของช่องนี่แหละไปถึงวันแรกเนี่ยปกติคนเราเวลาไปถึงวันแรกมันอาจจะแบบแค่สัมภาษณ์เสร็จปุ๊บก็แยกย้ายกลับ ใช่ หรือว่าค่อยมาเริ่มงานกันอีกอาทิตย์ตัดไปใช่ป่ะเราไปถึงวันแรกปุ๊บก็คือเริ่มงานเลยคือเขาไปงานแล้วรางวัลครีเอเตอร์อวอร์ดที่จุ๊บเหม่งได้แล้วเราก็ไปถ่ายไอ้ตอนไปถ่ายเนี่ย วันนั้นคือวันเริ่มงานวันแรกของแก วันแรกแล้วก็ไปถ่ายเลย มาสัมภาษณ์ ใช่วันที่ไปเจอวันแรกสัมภาษณ์แล้วก็เริ่มเลย อันนี้ที่คนแบบจุ้มเมงมีอะไรตะโกนกันบนเวทีนะ ใช่นั่นแหละผมก็ไปพอไปเริ่มเสร็จปุ๊บคือเราไม่ได้รู้จักเขามาเป็น10 ปีใช่ป่ะแต่พอมันเริ่มงานปุ๊บอะคือถ้าเราไปเก่งอะเขาก็เก่งตามเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหุ้ยไอ้นี่มาหัวหน้าฟันน้ำนมมาไอ้วงนั้นอะที่แบบเราก็ไปชวนคุยมาวง BNK เก่ามาอะไรคือเราชวนคุยมาเลย กองเกิงไม่ได้จับเลย ใช่ไม่ได้จับเลยจับแต่เอ้ยอะไรอะตอนนั้นเราไปก็เป็นเงี้ยอาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวก็คือแบบรู้จักใครแบบแค่แป๊บเดียวก็คือเหมือนสนิทกันเลย เฮ้ยเราว่าเขาน่าจะประทับใจมากเลยนะวันแรกของแกอะ อันนี้ก็เป็นอีกสกิลหนึ่งที่ได้เรียนรู้มาจากการทำงานนี่แหละแล้วก็ตัวเองด้วยส่วนหนึ่งเฮ้ยเราว่าเป็นข้อคิดที่ดีให้กับทุกๆคนเลยนะตอนเนี้ยเด็กรุ่นใหม่แบบเฮ้ยอยากทำงานที่ตอนสมัครเท่าไหร่ก็อยากทำเท่านั้นแต่เราว่าแบบพี่บอมอ่ะมันคือข้อพิสูจน์ละว่าหลังจากที่ออกแบบฮักไปอ่ะมันสามารถอยากทำอะไรก็ได้ที่มันอยากทำเพราะว่าทุกคนยินดีต้อนรับเพราะว่ามันมีมันติสกิลที่ดีมาก พี่ตาลมีเรื่องดีๆเล่าในวันนี้ไหม วันนี้เจอลูกค้าเด็กบดินทร์หน้าตาน่ารักมากคือเราคิดว่ามันเป็นคำกล่าวแบบโอ้เด็กบดินทร์น่ารักเต้ยแต้วใช่ปะเต้ยแต้วใช่ปะทุกคนคิดว่าแบบเป็นเน็ตไอดอลมา หน้าตาเขาน้องก็ดีนะ หน้าดีหมดเลย ไม่ได้เราบอกว่าเป็นคนธรรมดาด้วยนะ หลายคนในการทักน้องเป็นเด็กไอดอลปะอ๋อหนูไม่ใช่ค่ะ โอ้หน้าตาดีมาก คุณมาก แล้วน้องน่ารักแล้วก็ได้เจอเราชอบน้องจันเจ้ามากเลยนะที่เป็นลูกเจ้าของตัวเนี้ยน่ารักมากคือน้องออร์แกนิกมากเว้ยแบบได้ชานมเกินพี่หนูได้ชานมเกินครับใช่ ได้เกิน ผมสั่งชาผมสั่ง 3 แก้วแล้วได้ อันชันไป3แต่ว่าได้4จำได้ว่าคนอื่นเขาต่อคิวยืนกันปกติน้องแม่งถือตังค์รอเนี่ยถือตังค์รอจ่าย แม่อันนี้คุณพกแบงค์ร้อยมาเพื่อ
โชว์ตัวอย่าง โชว์ตัวอย่างอินเสิร์ต แล้วเรื่องดีวันนี้คือได้เจอพี่บอมไง ไม่ได้เจอกันใน 2-3 รอบ ปี 2 ปีมา 2 ปี 3 ปีอ่ะ ตั้งแต่ตอนโทรผิดเราก็คิดว่าแม่งเดี๋ยวมึง จะโทรผิดโคตรขำจริงโทรผิดอ่ะโทรแบบว่าเหมือนรีบตามงานอ่ะเอ้ยเร็วๆจะพรีเซนต์ให้ทีมอาร์ดีเร็วๆพร้อมยัง พร้อมหาอะไรกูนั่งทำงานของกูอยู่มึงใครเนี่ยมึงโทรมาเนี่ยนึกออกปะ ตกใจมากเลยทำไมมันขึ้นเข้ามาแค่อาทิตย์เดียวเว้ยเรียกกูว่ามึงแล้วเหรอ ผมขอเล็บไปเลยนิดนึงคนดูชอบพูดถึงทีมงานเก่าๆมันจะมีคนหนึงไปเป็นดาวทิกตอกแล้ว โอเค เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ฮะ ให้เขามาดีกว่า อนาคตจะมาไหมทีมงานคิด มันจะมาไหมล่ะ เอ้ยถ้าคุณเชิญเขามานะเว้ย ไม่แต่พูดไม่เก่งนะคนเนี้ยพูดไม่เก่งเลย มึงอย่า เปลี่ยนไปแล้วปะ มึงไปดูคลิปติ๊กตอกแม่งพูดเป็นต่อยหอยเลยแป๊บนึงนะคลิปนี้กี่ชั่วโมงนะอันนี้เหมือนร้านประจำอะไรอย่างเงี้ยเลยโอ้โหแม่งคุยไปชั่วโมงถือว่าตอบอะไรที่คนดูอยากรู้ครบเลยไหม กูว่าคนดูไม่อยากรู้ อ้าวเหรอโอเคขอบคุณมากอะไรครับ คน เนี่ ดู ย ไม่อยากรู้อะไรเลย คนดูอยากเจอพี่บอมมาอยู่ในแบรนด์ เขาอยากเจอมึง อ๋ออยาก เอาจ เจอ ริ อง ยากเจอ ๆแค่พี่คิมมาหอกนะ คนตัดคนเดิมเลยนะเขาบอกแบร์ฮักแบบเดิมกลับมาแล้ว เหมือนแบบไอ้คนดูแม่งแบบเย้ อะไร แบ นะ ร์ฮักแบบเดิมกลับมาแล้ว เดี๋ยวอะไรพี่ ไม่ใช่โผล่มาแค่คลิปเดียว เดียว แต่แม่งแบบเหมือนแบบอ่านจากคอมเมนต์อะเวลาอ่านตัวหนังสือแบบลองนึกจินตนาการเป็นความรู้สึกอะแบบคนดูแม่งเย้ คนดูแบบ แต่เบื้ เฮ้ย องหลัง ฟัง คือ เสียงฉันแล้วสักทีอะไรอย่างงี้ป่ะ แต่เบื้องหลังคือน้ำตาของน้องตัดต่อ เป็นกำลังใจให้กับทีมตัดนะครับผมสู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ คนดูอย่าคอมเมนต์นะว่าขอพี่คิมพี่บอมเดี๋ยวพี่การจะ เมื่อไหร่ก็ตามที่สองคนนี้เข้ามานะบันเทิง ไอ้ยทุกวันนี้กูยังเมมชื่อพี่คิมเหมือนเดิมเลยนะ ว่า อย่าคุยหนีไปนี่เปิดมาเป็นอย่างนี้จริงอย่าคุยนานหนีไป แล้วคุณรับสายเขาบ้างปะ ก็รับแต่ไม่คุย รับแต่ว่า ต้องคิดก่อน คิดก่อน ไม่ได้คือรักกันไงมันเลยเมมอย่างนี้ เมมได้อันนี่สนิทกันไม่ได้นี่อะไร เดี๋ยวพี่บอมเราอยากรู้ว่าใครเป็นผู้ฟัง กูดิ จริงเหรอ พี่คิมเป็นนักเล่าอ่ะคุณจั่วหัวมาแค่ประโยคเดียวเขาเล่าวันหนึ่งอ่ะสมมติพี่ ลองนึกสภาพอ่ะพี่คิมแต่ก่อนพี่คิมชอบ BNK ได้ยังไงหรอครับโอ้โหมึงเตรียมหมอนเลย โอ้โหไอ้เหี้ยเป็นชั่วโมงอ่ะ มันเปิดมาอย่างงี้ผมขอเรื่องสุดท้ายเลย เรื่องอะไร มึงเป็นบันนี่ได้ยังไง คือมันมาจากคลิปที่แบบในน่าจะเป็น TikTok เว้ย TikTok มันมีน้องคนหนึ่งที่เป็นแฮร์รินก็เป็นน้องหนึ่งที่เขาชอบแซวกันว่าหน้าเหมือนแมวอะตาเหมือนแมวอะตาเหมือนแมวอะมันมีคลิปหนึ่งที่เหมือนกับว่าเขาไปให้สัมภาษณ์ว่าแบบฉันรู้สึกไม่มั่นใจเลยว่าที่แบบเหมือนคนปล่อยคลิปในอดีตฉันมาที่แบบฉันยังเป็นเด็กที่แบบว่าเหมือนซ้อมหัดเต้นอะแล้วเต้นไม่เก่ง อ๋อ แต่พอปัจจุบันอ่ะเหมือนเขาเป็น เก่งแล้ว ใช่เหมือนแบบมาอยู่ในไลน์ที่แบบว่ามันเป๊ะมันเลยทำให้รู้สึกว่าเด็กอายุ 14-15 แต่แบบแม่งฝึกตัวเองขนาดนี้ดังขนาดนี้อ่ะนึกออกป่ะแล้วแบบปั้นมาได้ดังขนาดนี้เลยรู้สึกว่าแม่ง อิน มันอิน อิน เจ๋งดี กับที่มาที่ไปของ ใช่ น้อง ชอบอะไรที่มันมีสตอรี่อ่ะแล้วคุณชอบได้ไงบันดี้ได้คุณชอบได้ไง ผมไม่ได้เป็นบันนี่แต่ว่าผมจำเพลงเขาได้เพราะว่าตอนไปเดินเกาหลีอ่ะมันจะมี เปิดทุกร้าน เปิดทุกร้าน โดง จนแบบอันนี้ ต ก็ อนแร คื ก อไมค์กอน ไม่รู้จักเลยอ่ะจนกระทั่งเรานั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน แล้วเราก็เห็นหน้าสี่คนนี้มากกว่า5 รอบ แล้วก็รู้สึกน่ารักละ คือที่เกาหลีเขาโปรโมทศิลปินแบบเหมือนโปรโมทเครื่องดื่มอะตามรถไฟฟ้าแบบแบบ มาก คือทำจริงจังมากแล้วแบบซอยแม่งเปิดโอ้ เนี่ย เพลงนี้หมดเลย คือปกติเราจะได้ยินแบ็คพิงค์ใช่ป่ะแต่ไปเกาหลีตรงเนี้ยแม่งบันนี่ทั้งซอยเลย ใช่ ใช่ ซอฟต์พาวเวอร์แม่งโหดมากที่นั่นน่ะจบยังอันนี้จบกี่วะ ไปจบคลิปได้แล้วค่ะ อันนี้ไม่รู้นะ คลิปนี้สั้นไป ตอนที่เราคุยกันอย่างเงี้ย คลิปนี้สั้นไปไหม ไม่สั้นไอตอนที่เราเดี๋ยวเพิ่งนะก่อนจบนะไอตอนที่เราคุยเนี่ยหลังกล้องแม่งกูไม่ไหวแล้วมึง แม่งไม่ได้จบว่าเย้ย ไม่หรอกไอ้ตามมันเป็น ไอ้เนี่ยตัวหนักเลย แม่งไหลกูจะหลุดแล้วเนี่ย ก็ใครที่มาแถวทาวน์อินทาวน์นะคะ ก็สามารถกินอาหารแถวนี้ได้เลยเพราะว่าอาหารทุกร้านแถวนี้อร่อยมากจริงๆนะคะ แล้วก็ปิดมื้อด้วยแบร์เฮาส์ นี่โลโก้แบร์เฮาส์ร้านนี้ดี โลโก้เป็นแบบสไตล์ใหม่ สไตล์หุ้นกว่าสไตล์จีน แกแต่มีความผิดพลาดอย่างหนึ่งตาหมีมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ มันต้องขึ้นไปอีก ใช่ตรงนี้ เส้นมันหนาขึ้นไหม ตรงนี้เป็นหมี่เซินเจิ้นเขาทำผิด มีสโตกหนาไปหน่อยนิดนึง นี่นะคะ ใครมาทาวน์อินทาวน์ก็สามารถมาแวะปิดมือได้นะคะ ใครอยากให้เจอพี่บอมอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะ หรือว่าอยากให้เจอทีมงานไปฮักคนอื่นๆก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคนฝากช่องพี่บอม ครับผมก็เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ฮะมีหลายอย่าง มีหลายช่องให้น่าติดตามมาก 300 กว่าช่อง ตรงนี้นะฮะ อ่า ติดตามถ้าว่างๆก็เดี๋ยวจะแชร์อะไรให้ดูเพราะว่าช่วงนี้ก็จากที่เคยอยู่เบื้องหลังมาเบื้องหน้า แล้วก็กลับมาเบื้องหลังอีกรอบหนึ่ง เป็นยังไง ก็เลยอาจจะไม่ได้แบบว่าแชร์สตอรี่อะไรเยอะแต่ว่าก็ไปติดตามกันไว้ก็มาทักทายพูดคุยกันได้ ทุกคนไปติดตามพี่บอมได้นะคะทุกคนอยากให้มาอีกก็คอมเมนต์เยอะๆบ๊ายบายคนนี้ด้วย บ๊ายบาย